ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเราข้าวแอนคิงชาแนลนะคะวันนี้นะคะพี่แบ๊คเข้านะคะจะมาพี่ก็มาประกาศนะคะพี่จะมาประกาศด้วยว่าพี่เปลี่ยนช่องแล้วนะช่องชื่อว่าแต่ว่าในช่องเขียนว่าช่องอะไรธรรมดาเนี่ยแหละเนาะแต่ในคลิปวิดีโอพี่จะพูดว่าพบกับเราช่องใบข้าวเกมเมอร์นะคะก็ไม่เป็นเกมเมอร์ขนาดนั้นหรอกก็เพิ่งเล่นอ่ะคือเพิ่งเล่นอ่ะเอาตัวนี้กันพี่เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะคะพี่ก็เข้ามาเกมปุ๊บก็บอกว่าฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราไปข้าวเกมเมอร์พบกับเรากับพี่แบ๊คข้าวอีกแล้วอย่างเงี้ยไปเลยนะคะพี่เปลี่ยนช่องแล้วนะใครดูคลิปนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าพี่เปลี่ยนช่องเดี๋ยวรอก่อนอันนี้พี่อยู่ในเกม Minecraft ของแท้ค่ะพี่โหลดใน4399นะคะใน Google มันไม่มาสักทีอ่ะนี่นะคะก็เข้าเกมได้แล้วฝนก็ยังตกปะแต่พี่ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงฝนนะแต่ได้ยินเสียงเราเดินเองนะคะพี่ขอเข้าบ้านก่อนนะตอนแรกพี่สต็อปไม่เป็นเลยอะตรงนี้พี่เผลอลบเตียงไปเลยพี่ก็เลยไม่ทำเพราะว่าแบบนี้มันนอนไม่ได้อ่ะพี่ขออาบน้ำแป๊บนึงค่ะแป๊บเดียวนะอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะพี่ไปกินข้าวแป๊บนึงนะกินข้าวห้องนี้นะคะกินข้าวแป๊บนึงนะกินข้าวในเกม Minecraft นะคะพี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนได้ยินไหมเหมือนได้เสียงน้ำอ่ะพี่กินข้าวเสร็จแล้วนะแต่มันเหมือนได้เสียงน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละพี่ดูปิดประตูแย่เลยตายแล้วทำไงดีเดี๋ยวไม่เป็นไรแค่นี้นะคะไปดูสัตว์กันเพื่อนๆค่ะได้คอมเมนต์มายังเนาะวันนี้พี่ไปโรงเรียนไปเรียนซัมเมอร์มาพี่ไม่รู้ข่าวดีข่าวร้ายข่าวอะไรกันนะเดี๋ยวพี่จะไปดูนะเพื่อนๆได้แบบด่าพี่โอกันยังคะพี่ลีโออะค่ะว่าพี่เขานิสัยยังไงซึ่งจากคลิปที่แล้วที่พี่ลงปากพี่ก็ต้องขอประทานโทษขอประทานอภัยด้วยนะคือพี่ไม่ไหวจริงๆอ่ะเขาทำอยู่อย่างเนี้ยเขานิสัยไม่ดีเลยพี่ไม่ชอบค่ะไปดูลูกหมูลูกหมาที่พี่เลี้ยงกันมันไม่มีลูกหมาหรอกพี่จะไปดูลูกวัวลูกควายนี่ค่ะขอดูม้าก่อนนะม้าที่แนปเปิลที่ให้เท่ากันไม่รู้ให้เท่ากันหรือเปล่า
โตกันยังหมดอ่ะอีก2 ตัวมันก็ยังไม่โตนะเฮ้ยมี4 ตัวแล้วอ่ะส่วนคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะก็คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่เบเข้าด้วยนะสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะ